จี๊ยบไปฉันไม่ไปได้ไหมฉันกลัวไม่กลัวอะไรวะผงผีมีที่ไหนฉันกลัวอย่างเดียวนะพี่ปวดขี้ด้วยพวกพี่ไปหากันถ้าเจอกลับมาบอกฉันจะขี้รออยู่ล่างมันมากันแล้วจะรออะไรกันล่ะไปกันเลยสิวะไปด้วยเขาไปด้วยคนตามก็มาทำเหี้ยเลยเนี่ยไม่ได้แดงกูหรอกไม่ขนามือพี่เลยทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะฮัลโหล